มันเป็นอะไรที่ไม่ดูไม่ได้แล้วแหละค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนดูแล้วรู้สึกว่าเหมือนดูเขาเรียกว่าเล่นรถไฟเหามันเรื่องราวเราจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะก็ แฮปปี้บ๊ายบายลูกโชคดี เดี๋ยวแม่ไปเชียร์พี่หลิงไป
นี่แหละความสุขก่อนวันวาเลนไทน์ที่จะมาถึงนะคะไม่ต้องพูดแค่แสดงออกก็รู้แล้วว่าฉัน